เปิดแล้วครับอาจารย์ครับมาแล้วเจริญธรรมยามเช้าสาธุกลับมาพบปะพูดคุยกันเนาะยามเช้านี้เช็คสัญญาณภาพสัญญาณเสียงสักหน่อยครับโอเคครับเมื่อกี้มีญาติธรรมถามเข้ามาถามเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องการสร้างบารมีของฆราวาสการสร้างบารมีของฆราวาสสิ่งที่ยากที่สุดเลยคือการที่เราไม่รู้จากทางเดินสิ่งที่มันยากคือการที่เราไม่รู้ที่เราไม่เคยได้เห็นได้ยินได้ฟังมันยากพอเราไม่เคยได้เห็นได้ยินได้ฟังมันก็เลยทำอะไรไม่ถูกนะไหมมันก็เลยหลงทางเลยไม่รู้เลยว่าเราไปยังไงดีอย่างเงี้ยนะได้อาศัยธรรมะที่พระพุทธเจ้าท่านประกาศเอาไว้เราถึงพอที่จะเริ่มรู้จากทางขึ้นมาได้อาศัยธรรมะศึกษาธรรมะที่พระพุทธเจ้าท่านดำเนินเป็นแบบอย่างธรรมะที่พระองค์ชี้ไว้ก็เป็นไปเพื่อเกื้อกูลประโยชน์ให้เราได้เรียนรู้ในการพัฒนาสิ่งที่ยากรองลงมาจากความไม่รู้จากความมืดนั้นก็คือการที่เราจะต้องเผชิญกับการต่อสู้ภายในใจตัวเองเรารู้จักทางเดินแล้วแต่ถ้าเราไม่ได้เรียนรู้ในการเผชิญหรือว่าต่อสู้ฝ่าฟันไปมันก็ไม่มีกำลังเราคนเดิมถ้าเราไม่เรียนรู้ในการสร้างเหตุใช่ไหมผลลัพธ์ก็คือเราคนเดิมการสร้างนิสัยคือการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของเราเรียกว่าการสร้างบารมีไม่ว่าจะเป็นทานบารมีใจที่มีความเสียสละทานศีลจิตตภาวนาปัญญาบารมีศึกษาสัจจะบารมีอันนี้ก็คือแนวทางที่พระเจ้าท่านวางไว้บารมี10เรียกว่าเหตุที่พระเจ้าท่านบำเพ็ญมาจนได้บรรลุเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าอาศัยบารมี10 ทัศบารมี30 ทัศทานบารมีเนกขมะบารมีศีลบารมีปัญญาบารมีขันติบารมีสัจจะบารมีมีทั้งแบบอย่างยิ่งยวดจนถ้าจะพูดพอเข้าใจกันก็คือการเรียนรู้ในการเผชิญการต่อสู้กับตัวเองนะเหมือนยากแต่ก็ไม่สุดวิสัยจนเกินไปก็ไม่ยากจนเกินไปไม่ง่ายจนเกินไปก็คืออยู่ที่พละกำลังในการมุ่งมั่นของตัวเองศรัทธาที่หยั่งลงศรัทธาคือความเชื่อที่หยั่งลงมีศรัทธามีวิริยะมีความเพียรมีความกระตือรือร้นขนขวายในการสร้างเหตุมันยากอยู่นะการที่เราจะมารู้จักทางเดินนี้เพราะโดยปกติแล้วเราไม่สามารถเปิดใจเรียนรู้อะไรได้เลยปกติแล้วมันจะมีความเรียกว่าทิฏฐิอัตตามันขวางกั้นอยู่มันเป็นความมืดที่คอยฝังตัวเองอยู่
ขวางตัวเองขวางกั้นตัวเองอัตตาทิฏฐิมานะยากมากเลยที่เราจะเปิดใจแล้วก็ได้เรียนรู้ได้เห็นได้ยินได้ฟังถ้าไม่มีคนแนะนำถ้าไม่มีคนบอกเราจะเสียเวลาเนิ่นช้ายาวนานมากแต่อย่างพวกเราเนี่ยมีโอกาสดีที่เราได้รู้จักกับพระพุทธเจ้าได้รู้จักกับคำสอนของพระเจ้าได้รู้จักกับครูบาอาจารย์ที่ท่านดำรงรักษาไว้จนมาถึงพวกเราผู้ปฏิบัติที่ชี้นำหนทางเหล่านั้นจนมาถึงพวกเราถือเลยว่าเป็นลาภอันประเสริฐที่พวกเราได้รู้จักทางนี้นั่นเองการเรียนรู้ในการเผชิญในการต่อสู้กับตัวเองเลยสำคัญเหมือนกันนี่แหละคือบารมีที่จะเกิดขึ้นการเรียนรู้ในการต่อสู้กับความขวางกั้นที่มันเกิดขึ้นในใจการเรียนรู้ในการเผชิญกับปัญหาอุปสรรคต่างๆการต่อสู้ให้ตั้งมั่นอยู่ในธรรมมันใช้กำลังของความอดทนนะมีทั้งความอดทนอดกั้นมีทั้งวิริยะความเพียรความกระตือรือร้นขวนขวายในการก้าวเดินจากที่ไม่รู้ก็เริ่มรู้ขึ้นมาเมื่อรู้ขึ้นมาแล้วก็เริ่มพัฒนาค่อยๆพัฒนาตามกำลังความสามารถไปเรื่อยๆจากที่ไม่เคยให้ทานก็เรียนรู้ในทานความตนีขี้เหนียวที่มันฝังแน่นอยู่ในใจจากที่ไม่เคยรักษาศีลก็เรียนรู้มาศึกษาข้อปฏิบัติที่จะรักษากายวาจาใจของตนเรียนรู้มาจำกัดลงมาในการรักษากายรักษาวาจารักษาใจจากที่ไม่เคยเจริญจิตตภาวนาเรียนรู้ในการฝึกความตั้งมั่นฝึกรู้สึกตัวฝึกเรียนรู้ฝึกเปิดใจในการศึกษาการภาวนานี่เกื้อกูลต่อการศึกษาเพราะถ้าเราไม่มีกำลังสติสมาธิการศึกษามันไปได้เนิ่นช้าหมายความว่ามันมีตัวกั้นเรามันมีความมืดที่คอยกั้นเราการเจริญจิตตภาวนาก็เลยถือได้ว่าเป็นยอดแห่งบุญยอดแห่งบุญกุศลจิตที่สงบระงับเพียงครั้งหนึ่งก็จะเกื้อกูลการศึกษาที่รองรับเหตุผลที่ตรงต่อความจริงจะทำให้เราหายสงสัยในธรรมะของพระเจ้าได้จิตที่สงบระงับเพียงแค่ชั่วขณะเดียวจะทำให้เราหายสงสัยในคำสอนพระพุทธเจ้าจะเริ่มเห็นธรรมะนี่ชัดขึ้นการเจริญจิตตภาวนาจะเกื้อกูลต่อการศึกษาได้คนที่หวังในการพัฒนากำลังสติปัญญาเนี่ยเพราะสติปัญญาเนี่ยจะเป็นเครื่องที่จะช่วยให้เราคลี่คลายความคล้องความติดอยู่กับทุกข์ก็คือสติปัญญาเองการเรียนรู้ในการพัฒนาสติปัญญาของตัวเองก็ฝืนอีกต่างหากเห็นไหมอดทนต่อสู้เมื่อเรามีเป้าหมายชัดทางเดินก็ปรากฏความเกียจคร้านก็หายไปแต่ถ้าเราไม่มีเป้าหมายที่ชัดมันก็จะระเหยล่องลอยไปเรื่อยเปื่อยไม่สนใจในการเรียนรู้ที่จะฝึกสติฝึกสมาธิฝึกปัญญาเพราะเป้าหมายยังไม่ชัดนั่นเองแต่ถ้าเรามีเป้าหมายชัดขึ้นมาแล้วทางเดินก็จะปรากฏมันก็จะไม่เสียเวลารออะไรมันจะมีแต่ความกระตือรือร้นที่มันโหมขึ้นมา
จะไม่ยอมเสียเวลาไม่แต่น้อยนิดเลยจะขนขวายอย่างใจจดใจจ่อนะไม่มีเวลาขนขวายทำความเพียรอยู่ตลอดมันจะเป็นช่วงที่พละกำลังของเราเนี่ยมันประกอบด้วยศรัทธาวิริยะมันจะเกื้อกูลสติสมาธิปัญญาในการเรียนรู้นะสิ่งที่ไม่เคยเห็นก็จะได้เห็นขึ้นมานะสิ่งที่ไม่เคยได้ยินก็จะได้ยินสิ่งที่เคยได้ยินได้ฟังมาบ้างแล้วก็จะกระจ่างชัดขึ้นนะจะมารู้สึกตัวเองโอ้ยทำไมเราเสียเวลามาตั้งนานอย่างเงี้ยเพราะเราไม่เคยได้เห็นได้ยินได้ฟังเพราะเราไม่สามารถเปิดใจในการเรียนรู้ได้เลยเพราะเราจมอยู่กับความมืดแต่เมื่อเรารู้สึกตัวขึ้นมาแล้วมันก็ไม่รีรอแล้วเป็นรุ่นในการก้าวเดินแล้วแต่มุมมองวิสัยทัศน์ของแต่ละคนก็อาจจะคือมันความคิดเห็นของคนเนี่ยมันก็อาจจะแตกต่างกันเห็นไหมความเห็นของคนที่มีเนี่ยก็จะแตกต่างกันก็เลยไม่เหมือนกันหรอกแล้วแต่ใครจับเงื่อนอะไรได้คนที่จับเงื่อนอะไรได้ก็จับเงื่อนของตัวเองก็ยังดีที่รู้จักตัวเองทางเดินของตัวเองสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องเดินด้วยตัวเองไงถึงบอกว่าหนทางนี้เธอต้องเดินคนเดียวคือเราต้องรู้สึกตัวแล้วก็เรียนรู้ในการก้าวเดินด้วยศักยภาพของตนนะไม่สามารถไปถามใครได้เลยเนี่ยคือไม่มีใครทำให้เราได้เพราะอินทรีย์พละภายในเป้าหมายภายในมันไม่เหมือนกันแต่คนที่เริ่มเห็นแล้วก็จะขนขวายในการสร้างเหตุการไล่นิมิตก็เลยจะเกื้อกูลนะการไล่นิมิตก็เกื้อกูลให้เราได้เห็นได้ยินได้ฟังเกิดกำลังในการก้าวเดินต่อสำคัญอยู่นะการไล่นิมิตก็จะเกื้อกูลให้เรามีกำลังของอินทรีย์พละในการก้าวเดินต่อไปทานศีลปัญญาบารมีความอดทนอดกั้นต่อสู้ด้วยสัจจะด้วยความจริงด้วยเมตตาด้วยน้ำใจนะเป็นสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้เผชิญมันแต่ทุกๆอย่างจะมีอุปสรรคทั้งหมดเลยการต่อสู้กับใจตัวเองนี่แหละคือบารมีนะการเรียนรู้ในการต่อสู้ถ้าเกิดว่าเราไม่มีอุปสรรคมันก็ธรรมดาไปมันธรรมดาไปมันไม่มีบารมีไม่เกิดเพราะฉะนั้นเราจะต้องเรียนรู้ในการเผชิญกับอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นนั่นเองนะปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นพร้อมที่จะเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาให้เราเตรียมความพร้อมในการเผชิญหน้ากับมันถ้าเรามีทานมีใจที่ฉลาดมันก็จะมีไอ้ทานเนี่ยจะช่วยเกื้อกูลให้เราเรียนรู้ในมุมมองที่มันกว้างทานนะศีลจะเกื้อกูลความเป็นอยู่ให้เราสันโดษศีลมีความสันโดษไม่โลภอยากได้ของเขาไม่อาฆาตพยาบาทผูกโกรธมีความเห็นที่ตรงต่อความจริงไม่เปรียบเทียบไม่เข้าไปวิจารณ์ไม่เข้าไปตำหนิเหยียบย่ำใครมันก็มีความเป็นอยู่ที่สันโดษทางเดินก็ต่อเมื่อสติปัญญาเราบริบูรณ์แล้วเห็นความจริงชัดแล้วนะเมื่อเราเห็นความจริงชัดเราก็จะขี้คายความยึดมั่นถือมั่นเห็นความจริงก็เห็นว่ามันไม่จริงมันก็เลยคลายความยึดมั่นถือมั่นคลายความยึดถือออกถ้าเราเห็นความจริงแล้วนะมันก็จะขี้คายออกมาไม่หลงวนอยู่กับทุกข์นั่นเองแต่ที่เราทุกข์อยู่เพราะมันไม่รู้นี่แหละปัญหามันอยู่ตรงนี้ทุกข์อยู่เพราะไม่รู้ก็เลยเข้าไปยึดถือเอาผิด
ยึดถือผิดก็เลยทำให้เข้าใจผิดคลาดเคลื่อนกันไปมีคำถามเพิ่มเติมมาบ้างไหมถามว่ากราบนมัสการครับพระอาจารย์การทำสมาธิต้องใช้เวลานานไหมครับจากประสบการณ์ของพระอาจารย์กว่าจิตจะนิ่งใช้เวลากี่เดือนกี่วันครับ เกือบเดือนเหมือนกันมันปรับตัวอยู่2 อาทิตย์แล้วก็เริ่มรู้จักคือมันปรับตัวเมื่อก่อนไม่รู้เมื่อก่อนเนี่ยเคยฝึกอยู่เมื่อก่อนเนี่ยตอนเด็กๆเนาะคุณครูก็จะพานั่งสมาธิก่อนขึ้นเรียนนะให้อยู่กับลมหายใจนะอยู่กับอานาปานสตินะคำบริกรรมพุทโธ5 นาทีของเด็กๆ5 นาทีก็ได้ทนอยู่ความอดทนเล็กๆน้อยๆนั่นนะมันเกื้อกูลให้เรามาทำให้เราฉลาดในการเรียนรู้ในการดำเนินชีวิตมาอยู่เรื่อยๆมันจะมีตัวที่คอยให้เรายับยั้งชั่งใจอดทนต่อการเผชิญกับอุปสรรคอยู่ตลอดจาก5 นาทีเมื่อก่อนนะทุกวันศุกร์คุณครูก็จะพาสวดมนต์ก่อนกลับบ้านแล้วก็ก่อนขึ้นเรียนของทุกๆวันก็จะนั่งสมาธิ5 นาทีก็นั่งแบบเด็กไม่รู้หรอกแต่ก็ดีอ่ะมันได้อดทนต่อการเผชิญกับความบีบคั้นของใจถือว่ามันมีฐานของความอดทนต่อความบีบคั้นของใจเวลาที่เราไปเจออุปสรรคต่างๆในชีวิตมันจะมีความยับยั้งชั่งใจและมีตัวเฝ้าสังเกตให้เราเรียนรู้ให้เราเรียนรู้คือมันจะแล้วก็สังเกตดูก่อนมันจะสังเกตดูก่อนตลอดไอ้ตัวนี้มันกลับกลายเป็นตัวที่ไม่ให้เราถลำไปเวลาที่เราไปเจอสถานการณ์ที่เราต้องตามน้ำกับเขาอย่างเงี้ยนะมันกับว่ามันจะตลอดมันเหมือนกับไม่ให้เราไปเลยอย่างเงี้ยนะตัวเนี้ยทีนี้พอเราเคยปูพื้นฐานสิ่งเหล่านี้มาตลอดใช่ไหมพอเราได้มีโอกาสมาศึกษาในการบวชการเรียนรู้ในการฝึกสติฝึกสมาธิก็เลยเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการบวชเพราะเวลาเนี่ยมันจะว่างหน้าที่เลยนะมีเรื่องเดียวเลยก็คือมีการเรียนรู้ในการฝึกสติฝึกสมาธิเพื่ออะไรเพื่อที่จะเรียนรู้ตัวเองนะแต่เมื่อจับหลักไม่ถูกเบื้องต้นมันก็จะมีความวิตกวกวนไปในเรื่องความสนุกสนานเพลิดเพลินที่เราเคยเป็นนะกว่าจะปรับตัวได้ก็ใช้เวลาอยู่เป็นอาทิตย์2 อาทิตย์เหมือนกันนะคือการเป็นอยู่ที่แตกต่างจากเราคนเดิมนะการเป็นอยู่ที่แตกต่างจากเราคนเดิมพอเรามาอยู่ในการบวชแล้วเราก็เขาเรียกว่าเรียนรู้ในการฝึกตัวเองโดยเฉพาะจิตใจที่ไม่เคยได้เรียนรู้ในความตั้งมั่นเลยกลับมาอยู่กับตัวเองแล้วก็มาเรียนรู้ในการฝึกตัวเองแต่เบื้องต้นมันไม่เอาเลยนะโดยเบื้องต้นพื้นฐานเนี่ยใจเราเนี่ยมันจะไม่มีความยินดีในธรรมเลยมันจะต้านตลอดนะถ้าใครบอกถ้าใครสอนเนี่ยมันจะมีความถือตัวที่คอยปิดกั้นอยู่คือไม่เอาเลยไม่ฟังใครเลยนะทำไมถึงไม่ฟังเพราะในความรู้เนี่ยมันเชื่อว่าทุกคนเนี่ยพอๆกันถ้าเขาไม่มีมุมมองที่จะเกื้อกูลต่อการศึกษาได้จริงเราจะไม่เรียนรู้เลยยากมากที่จะไปเรียนรู้ในมุมมองของคนน่ะว่าในเมื่อเราไปตีราคาว่าคนมันเหมือนกันไปแล้ว
แล้วมันยังมีความชื่นชมว่าตัวเองดีกว่าคนอื่นอีกต่างหากมันจะมีตัวเนี้ยเรียกว่าความหลงตัวเองหรือว่าความถือตัวทำให้ยากต่อการศึกษาเพราะความถือตัวเรามันปิดกั้นการเรียนรู้ใครจะพูดใครจะบอกอะไรเนี่ยมันจะไม่เอาเลยแต่ทีเนี้ยพอเรารู้สถานะตัวเองว่าการออกบวชของเราเนี่ยเราบวชเข้ามาเนี่ยเพื่อที่จะศึกษาเรียนรู้เพราะฉะนั้นการเปิดใจในการเรียนรู้นี่แหละจึงสำคัญคือความสนใจในการเรียนรู้นี่แหละสำคัญแต่ว่าเรียนรู้อะไรเนี่ยเรียนรู้ในการฝึกสติฝึกสมาธิเราจะเรียนรู้ได้ยังไงถ้าเราไม่เคารพต่อการศึกษาการเรียนรู้ในการเข้าหาครูบาอาจารย์การเรียนรู้ในการน้อมใจในการศึกษาใจมันก็เริ่มคลายความสำคัญตัวความถือตัวลงอาหารการกินการเป็นอยู่เมื่อก่อนก็มันปกปิดมันปกปิดไม่ให้เราได้เห็นเลยแต่พอเรามาเรียนรู้ในการผ่อนอาหารลงมาทำให้เราเห็นไอ้ความหวงกายนี้ความหวงแหนในกายนี้มันปกปิดเราก็ตามใจมันมาตลอดแต่พอเราเริ่มเรียนรู้ที่จะไม่ตามมันเท่านั้นแหละมันก็เริ่มต่อต้านกับตัวเองมันประท้วงเลยนะข้างในประท้วงทำไมไม่ทำอย่างนั้นทำไมไม่ทำอย่างนี้ทำไมต้องไปทำอย่างนั้นแล้วเดี๋ยวเราก็สึกแล้วเดี๋ยวเราก็เราทำชั่วมานานเป็ดมันบ่นมากเลยภายในการเรียนรู้ที่เราต้องทนต่อตัวเองที่บ่นให้ตัวเองนะความทนอยู่ที่มาเฝ้าสังเกตไอ้ที่มันประท้วงอยู่ภายในเนี่ยเรียนรู้ในความตั้งมั่นจุดนี้ก็เป็นจุดเป็นเงื่อนหนึ่งที่เราจะต้องเผชิญกับมันตรงนี้สนุกถ้าคนจับหลักถูกแล้วจะมีความสนุกในการภาวนาคือมันมีเรื่องให้เราเห็นอยู่ทุกๆวันบางวันก็เดี๋ยวเราก็ไปเที่ยวตรงนั้นไปเที่ยวตรงนี้เราทำชั่วมานานเป็นคนดีไม่ได้เราวนไปเรื่องนั้นเรื่องนี้พอเราเจอมันมีตัวให้เราเห็นนะมันเลยสนุกมันมาอย่างนี้ด้วยเลยอย่างเงี้ยนะเมื่อมันมาอย่างนี้เราก็ไปอย่างนี้นะเหมือนกับมันฝึกมันเรียนรู้ในการไม่ตามไม่ตามไปในกระแสของความคิดกลายเป็นผู้สังเกตเห็นความคิดเห็นอารมณ์รออะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวเราก็สึกแล้วบวชเข้ามาใหม่ๆรอแต่ช่วงเวลาที่มันรอเนี่ยเหมือนเป็นปีเลยแต่ละวัน5 นาทีก็เหมือนเป็นปีเป็นชาติเลยเพราะรอนี่แหละพอรอปุ๊บก็ช้ายืดเวลามันหาอะไรให้มันทำแหละทีนี้มาจับอยู่ที่ลมหายใจฝึกเดินจงกรมไปเรียนรู้ในการฝึกฝนอบรมตัวเองไปหาอะไรให้ทำมันต้องมีอะไรให้ทำถ้าไม่มีอะไรให้ทำเนี่ยเวลาเนี่ยมันอันนี้ต้องหาอะไรให้ทำมาจับดูลมหายใจจับดูลมหายใจมาขัดใจเนี่ยพอเราเริ่มเจอมันนะมันจะสนุกมากเลยสำหรับเรานะเราว่าจุดตอนที่เริ่มต้นเนี่ยมันสนุกมันได้ต่อสู้ได้ฝืนได้เห็นตัวที่เราได้เห็นคู่ต่อสู้นะได้เห็นคู่ต่อสู้ได้ฝืนเห็นสิ่งเหล่านั้นแล้วก็เอามาตัวเองมาตรวจสอบกับสิ่งเหล่านั้นว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้เนี่ยคือเห็นกิเลสตัวเองนะมองไปนี่ทำไมมันมีแต่เรื่องแบบนี้วะอะไรเงี้ยก็มาเรียนรู้ให้มันมีความตั้งมั่นไม่ให้มีสิ่งเหล่านี้เข้ามากวนใจทำยังไงเราถึงจะไม่มีสิ่งเหล่านี้มากวนใจก็มาโฟกัสที่ลมหายใจแต่ด้วยใจที่มันยังหยาบอยู่มันก็ไม่ลงเหมือนกันภาวนายังไงมันก็ไม่ลงเพราะว่าใจมันหยาบเธอยังหยาบอยู่มากเนี่ยใจมันไม่เคยรู้จักปีติเลยความสุขที่เกิดขึ้นจากใจที่มันสงบเลยมีแต่ความทนแบบเสื่อๆซ่าๆไป
อดทนต่อสู้ไปแบบซื่อๆไปพอได้มาเรียนรู้ว่าธรรมะที่พระเจ้าสอนเป็นธรรมะที่ละเอียดคนที่จะรองรับกับธรรมะขั้นละเอียดได้คือคนที่น้อมใจเคารพต่อการศึกษาถ้าใจมันหยาบอยู่มันยากมากยากจุดนี้ก็สำคัญการน้อมใจในการศึกษามีความเคารพต่อการศึกษาเคารพพระพุทธเจ้าเคารพพระธรรมพระพุทธเจ้าเคารพครูบาอาจารย์ผู้ที่สอนจะเกื้อกูลต่อการศึกษาได้ถ้าไม่มีสิ่งเหล่านี้มันจะไม่เป็นบันไดที่ให้เราเชื่อมโยงต่อการศึกษาได้มันก็จะมีเงื่อนภายในปรากฏขึ้นมาเมื่อเราน้อมใจในการศึกษาขอขมากรรมในสิ่งที่เราเคยผิดพลาดในสิ่งที่เราล่วงเกินในพระพุทธเจ้าในคำสอนพระเจ้าในครูบาอาจารย์ทั้งหลายด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการก็ดีมันก็จะเริ่มเปิดเหมือนกันใจมันจะเริ่มเปิดขี้คายเหมือนกันมันมีเรื่องแปลกอยู่อย่างหนึ่งก็คือภายในใจเราเนี่ยมันจะมีความมืดที่ตามมากีดกันบีบคั้นเคยได้ยินไหมครับว่ากรรมบังตาสิ่งที่ควรเห็นก็ไม่เห็นสิ่งที่ควรรู้ก็ไม่รู้กลับทำให้เราเข้าใจคลาดเคลื่อนผิดไปกรรมบังตาธรรมะของพระพุทธเจ้ามีอยู่แต่ทำให้คนเหล่านั้นคลาดเคลื่อนไขว้เขวหลงทางไปอย่างนี้มีอยู่มากเลยมีอยู่ไม่น้อยก็คือมีอยู่มากนะใจที่สะอาดคือใจที่ซื่อตรงนะมันจะไม่มีมารยาที่คอยทำให้เราเข้าใจผิดจุดนี้ก็เป็นจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งคือใจที่ซื่อตรงที่ปราศจากมารยาไม่หลอกตัวเองไม่หลอกคนอื่นจุดนี้จะเป็นจุดที่เกื้อกูลให้เราเรียนรู้ได้อย่างชัดเจนและแม่นยำนะจุดนี้ก็สำคัญเหมือนกันใจที่ซื่อตรงใจที่ซื่อตรงต่อการเรียนรู้การน้อมใจในการศึกษาจะเกื้อกูลในการเรียนรู้ได้ดีนะแล้วก็ความเพียรอย่างสม่ำเสมอทำอย่างสม่ำเสมอให้มันตั้งมั่นมันก็จะเกื้อกูลต่อกำลังของการเรียนรู้การเรียนรู้มีกำลังมันก็จะมีเงื่อนต่อเงื่อนมันจะไม่ปล่อยมันจะจดจ่ออยู่กับการเรียนรู้อยู่นะมันจะไม่รอตัวนี้นะจะไม่รีรอจะสนใจต่อการจะตามดูอยู่ทุกๆขณะเลยนะทีนี้มันก็ละเอียดไปเองของมันสิ่งที่เราเคยว่ามีมันก็จะขี้คายความเห็นผิดไปเองสิ่งที่เราเคยเข้าใจว่าไม่มีมันก็จะขี้คายความเห็นผิดไปเองของมันเพราะธรรมที่เราศึกษามันเป็นธรรมที่เราไม่เคยเห็นหรอไหมสิ่งที่เราเข้าใจว่ามีเราก็จะไปเห็นว่ามันไม่มีแต่สิ่งที่เราไม่เคยเห็นว่ามันมีเราก็จะเห็นว่ามันมีด้วยเหรออย่างเงี้ยนะทำเป็นธรรมที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนใช่ไหมคือสิ่งที่ปรากฏขึ้นในความรู้นั้นเราไม่เคยเห็นมาก่อนแต่เมื่อเราเกื้อกูลสติปัญญาให้เกิดความตั้งมั่นแน่วแน่แนบแน่นบริบูรณ์แล้วทำให้เราเรียนรู้ได้อย่างชัดเจนแจ่มแจ้งเรียนรู้ได้อย่างชัดเจนแจ่มแจ้งคือเราจะหายสงสัยในธรรมที่มีอยู่แม้ธรรมที่มีอยู่ก็ไม่สงสัยแม้ธรรมที่ไม่เคยเห็นมาก่อนก็ไม่สงสัยเพราะมันจะขี้คายมันจะไปเห็นได้ในส่วนที่มีแล้วไปเห็นว่ามันไม่มีเป็นส่วนที่มันไม่เคยเห็นมันก็เห็นได้ทีนี้เพราะใจมันเปิดต่อการเรียนรู้เมื่อใจที่เปิดต่อการเรียนรู้ก็จะเกิดความกระจ่างแจ้งได้ด้วยตัวเองเลยว่ารูปไม่เที่ยงเห็นเองรูปไม่เที่ยงคือมาเห็นชัดด้วยตัวเองเห็นตัวเองนี่แหละอนัตตาเนี่ยแหละความไม่มีตัวตนอยู่จริงของตัวเองเห็นสิ่งที่เราว่ามี
ว่าเห็นว่ามันไม่มีมันมีเฉพาะตอนที่มันมีตอนที่มันไม่มีมันก็เห็นว่ามันก็เห็นของมันคงไม่ต้องอธิบายมันน่าจะเรียนรู้ไปเองของมันได้อยู่สิ่งที่เราเคยไม่เห็นว่ามันมีมันก็มีอยู่ของมันอย่างนั้นอันนี้ก็ไม่ต้องอธิบายเพิ่มมันก็เห็นเองของมันแต่ถ้าเราขวนขวายในการฝึกความตั้งมั่นอยู่อย่างสม่ำเสมอมันก็จะคลี่คลายความสงสัยเหล่านี้ไปเรื่อยๆสิ่งที่เราไม่เคยกระจ่างก็กระจ่างขึ้นมาได้ไม่เคยเห็นก็เห็นชัดขึ้นมาได้การเปลี่ยนแปลงที่ว่าไม่ใช่ตัวตนจริงก็ไม่ต้องบอกก็เห็นได้เหมือนกันถ้าเราสนใจในการเรียนรู้อยู่แล้วก็จะเห็นของมันแต่ช่วงที่เห็นของมันเนี่ยมันก็จะไม่มีภาษาพูดนะธรรมะที่เราศึกษามาในตำราที่เราพูดกันทำเนี่ยมันไม่มีภาษาที่จะพูดกันหรอกมันเป็นความรู้ที่คลี่คลายความยึดมั่นถือมั่นภายในเป็นความรู้ที่ทำให้เราแบบวางลงอะไม่มีภาษาเลยคือมันเบาเหมือนมันวางของหนักลงได้การเรียนรู้มันเหมือนกับมันวางสิ่งที่มันแบกมานานลงได้ความคล่องความทุกข์ความวิตกกังวลหวาดกลัวที่เราแบกมันมานานมันคลี่คลายแล้วมันหายไปเรื่อยๆเบาไปเรื่อยนี่คือมันคลี่คลายความยึดมั่นถือมั่นไปได้หลักจุดสำคัญคือตรงนี้ก็ใช้เวลาอยู่เป็นเดือนเหมือนกันเดือน2 เดือนอุปสรรคที่เผชิญก็คือตัวเองที่ไม่มีเป้าหมายอุปสรรคใหญ่ๆเลยนะคือตัวเองที่ไม่มีเป้าหมายที่เลื่อนลอยที่ไม่สนใจในการเรียนรู้ไม่สนใจเลยไม่มีกัลยาณมิตรไม่เคยได้เห็นได้ยินได้ฟังเลยแต่เมื่อเราได้เห็นได้ยินได้ฟังมันก็เริ่มสนใจเหมือนกันนะพอเราได้เห็นได้ยินได้ฟังปุ๊บมันก็เริ่มพบนี้พบหน้าเนี่ยมันเริ่มสนใจเหมือนกันเรื่องบุญเรื่องบาปแล้วถ้าเรายังอยู่ในฐานะที่ยังไม่ปลอดภัยเราก็ไม่ควรประมาทเลยทำยังไงเราจะพ้นจากอบายไปได้มันก็เริ่มสนใจเหมือนกันทำให้จิตใจเรามีกำลังของความตั้งมั่นที่จะเกื้อกูลต่อการเรียนรู้ขึ้นมาได้นั่นเองการได้เห็นได้ยินได้ฟังธรรมะการได้เจอกัลยาณมิตรการได้เจอครูบาอาจารย์ก็จะเกื้อกูลต่อการศึกษาได้เหมือนกันอดทนหน่อยเนาะอดทนเรียนรู้หน่อยแต่ละคนก็จะต่างกันบางคนก็จะมีนิสัยวาสนามาบางคนก็ขวนขวายไปตามกำลังเนาะมีคำถามมาเพิ่มไหมอ่อนแอท้อแท้กับการดำเนินชีวิตอยากจะหายจากโลกที่โหดร้ายใบนี้ยอมรับว่าสติไม่พร้อมที่จะฮึดสู้ก้าวต่อก็เหนื่อยถอยหลังก็ท้อจะอยู่กับที่ก็เริ่มหมดแรงความรู้สึกที่แสนเจ็บปวดใน3 เดือนที่ยังปล่อยไม่ได้อันนี้น่าจะท้อแท้กับชีวิตแล้วก็ความทุกข์ที่ถาโถมเข้ามาชีวิตครับอาจารย์มีข้อคิดหรือว่าให้กำลังใจเขายังไงครับถ้าเราสังเกตดูดีๆเนาะเราจะมองเห็นคนที่เขาทุกข์ยิ่งกว่าเราโดยเฉพาะพ่อกับแม่เรามันเลยไม่มีเวลาที่จะหยุดพักเลยถ้าเรามองดูดีๆเราจะเห็นคนที่เขาทุกข์กับเราพ่อกับแม่เราที่ต่อสู้มาด้วยความทุกข์ยากลำบากในการเกื้อกูลเราเพิ่งรู้เหรอว่าชีวิตมันทุกข์เห็นไหมเราเพิ่งรู้ใช่ไหมว่าชีวิตมันทุกข์ใช่มันทุกข์อย่างนี้มานานแล้วสรรพสัตว์
สรรพสัตว์ถูกขังอยู่ด้วยเพลิงแห่งทุกข์นี้มานานมากแล้วและหาทางออกไม่ได้เห็นไหมถูกขังอยู่ด้วยความจนตรอกแต่ถ้าเรามีทานมีศีลมีจิตสำนึกมันก็ทำให้เรามองเห็นบางอย่างที่เราไม่เคยเห็นบางทีเราจะเห็นคนที่เขาทุกข์ยิ่งกว่าเราเห็นพ่อเห็นแม่เห็นคนหลายคนเขาอยากจะมาอยู่ในจุดของเราด้วยซ้ำหลายคนเขาไม่มีอะไรเลยขนขวายหาอยู่เห็นไหมอยากจะมาอยู่ในจุดที่เรามีอย่างเงี้ยนะแต่เขาไม่รู้ว่าสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยมันก็มีเรื่องกังวลมีเรื่องทุกข์อยู่เขาไม่รู้กับเราก็ไม่รู้กับเขาเพราะต่างคนต่างเมาอยู่ในทิฏฐิความเห็นความมืดของตัวเองแล้วก็วนเวียนอยู่ในสังสารวัฏที่หาทางออกไม่ได้เหนื่อยล้าหมดแรงเหมือนเดินทางข้ามทะเลทรายอันร้อนระอุที่หวังว่าจะไปเจอแหล่งน้ำจะไปเจอต้นไม้จะไปเจอที่พึ่งแต่ไปยังไงก็ไม่เคยถึงเลยพอไปแล้วมันก็หายไปแล้วมันก็เลยท้อแท้ก็เลยหมดแรงเห็นไหมท้อแท้เหนื่อยหมดแรงอ่อนแรงแล้วแต่ถ้าเรามองดูดีๆเนี่ยโอ้โหสรรพสัตว์หลงกันอยู่อย่างกระเซาะกระเซิงวนเวียนไปอยู่อันนี้คือเรามาถูกที่แล้วมาถูกที่แล้วมันเป็นชีวิตที่เราจะต้องเห็นนั่นเองเมื่อเราเห็นแล้วเราก็เรียนรู้กับมันชีวิตมันทุกข์ขนาดนี้เลยเหรอมันจะมีหนทางไหนที่เราจะพ้นจากสิ่งเหล่านี้ไปได้มันเริ่มจะมองหาที่พึ่งเริ่มมองหาที่พึ่งก็จะเห็นคนที่เขาทุกข์ยิ่งกว่าเราก็ต้องฮึดสู้เพราะไม่มีอะไรจะต้องเสียแล้วเลยจากนี้ไปก็คือตายเท่านั้นแหละไม่มีอะไรจะยิ่งกว่านี้แล้วมันก็เริ่มเรียกว่าทุ่มลงมาต่อการศึกษามันต้องหยุดแสวงหานะแล้วหยุดแล้วมันถึงจะเจอทางจุดนี้แหละที่ท่านว่าเมื่อเราหยุดแล้วมันถึงจะเห็นทางปรากฏเราหวังจะพึ่งอะไรล่ะเมื่อเราหยุดดูแล้วไม่มีอะไรเลยที่เราจะหวังพึ่งได้เมื่อเราหยุดใจมันก็ร่มเย็นไม่ดิ้นรนมันถึงจะเริ่มมองเห็นอะไรชัดพอใจเราหยุดปุ๊บไม่ดิ้นรนไม่ขนขวายอะไรแล้วพอมันเห็นอะไรชัดที่มันก็จะเริ่มเห็นทางเดินการเรียนรู้ในการออกจากความบีบคั้นออกจากการยื้อแย่งแข่งขันออกจากการแข่งขันออกจากการต่อสู้ออกจากความอาฆาตพยาบาทผูกโกรธออกจากความหลงมานานออกจากความเห็นผิดมันก็เริ่มรู้สึกตัวมันเริ่มสดชื่นขึ้นมันเปรียบเทียบได้เหมือนกับชีวิตของเราเนี่ยมันว่ายน้ำอยู่ท่ามกลางมหาสมุทรมันหมดแรงแล้วมองไปไม่รู้จะไปถึงไหนมองย้อนก็ไม่รู้ว่าจะไปไหนแต่ในขณะที่เรากำลังค่อยๆจมลงไปคือมันหมดแรงแล้วมันทิ้งตัวแล้วแต่คนที่มีนิสัยวาสนาอยู่บ้างจะคว้าไปได้บางอย่างที่เราจะรู้ได้เลยว่ามีทางออกอยู่จะรู้ขึ้นมาได้ตัวเองเลยโอ้ทางนี้หนทางที่พระเจ้าท่านตัดไว้นี่เองทางนี้นี่เองหามาตั้งนานเริ่มแน่ใจอย่างลงต่อการศึกษาจุดนี้เป็นเรื่องของนิสัยวาสนาของคนเหมือนกันนะจุดนี้บางคนก็เห็นบางคนก็ไม่เห็นนี่อดทนหน่อยเนาะอดทนต่อสู้หน่อยอดทนต่อสู้เรียนรู้ในการเผชิญกับอุปสรรคของตัวเองขณะที่ทำสมาธิอยู่เหมือนเราเห็นใบหน้าของใครบางคนลอยเข้ามาหาเราอย่างรวดเร็วทำให้เกิดอาการตกใจกลัวมากไม่กล้าทำสมาธิต่อมันเกิดจากอะไรเจ้าค่ะ
กลัวจนเห็นเหมือนเดิมเลยทำให้ไม่กล้าทำสมาธิต่อเลยเจ้าค่ะเรียนรู้ในการเผชิญกับสิ่งเหล่านั้นเรียนรู้ในสิ่งที่เห็นนะความกลัวมันก็เป็นสิ่งที่มาคอยกั้นเราเคยได้ยินไหมพญามารนี่มาทั้งกองทัพเลยมาขับไล่ไม่ให้พระพุทธเจ้านั่งที่บัลลังก์สมาธินั้นคือทำยังไงท่านไม่บำเพ็ญจะมากั้นไว้ไม่ให้ท่านบำเพ็ญอินทรีย์หรือความพร้อมหรือบารมีที่สั่งสมมานั่นแหละจะเป็นตัวที่เกื้อกูลเกื้อหนุนให้เราฝ่าฟันกับอุปสรรคนั้นไปได้ถ้าไม่มีกำลังเราก็ต้องหนีมันไปตลอดเพราะมันคุมเราไว้อยู่ตลอดไม่ใช่ธรรมดาเลยนะมันสกัดกั้นเราทุกแง่ขอโอกาสครับ เวลาปฏิบัติที่วัดรู้สึกว่าเวลาเร็ว15 วัน15 คืนเหมือน1 คืน 1 วันแล้วรู้สึกสงบรู้สึกสบายเรียกว่าเพลินหรือไม่ควรเพิ่มเติมอะไรบ้างครับแสดงว่าเรามีความยินดีเวลาที่เรามีความยินดีเวลาก็จะผ่านไปเร็วแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ยินดีเวลานั้นก็จะเนิ่นช้านั่นเองเดี๋ยวบทเรียนก็จะสอนเราเองจิตใจซื่อตรงต่อการเรียนรู้คืออะไรครับอะไรนะจิตใจซื่อตรงต่อการเรียนรู้คืออะไรครับจิตใจซื่อตรงต่อการเรียนรู้คืออะไรใช่ไหมเป็นยังไงครับที่ว่าจิตใจซื่อตรงต่อการเรียนรู้คือมันพร้อมเรียนรู้นะมันสนใจเรียนรู้ความสนใจในการเรียนรู้เนี่ยคือแววของความฉลาดของคนจุดเนี้ยความซื่อตรงความสนใจในการเรียนรู้เนี่ยคือแววของคนฉลาดคนที่ไม่สนใจในการเรียนรู้คือคนที่ไม่สนใจอะไรเลยนะมันเรียนรู้ไม่ได้นั่นมันทำให้เนิ่นช้านั่นเองไม่สนใจในการเรียนรู้ก็คนที่มีความซื่อตรงต่อการเรียนรู้เนี่ยคือจะพร้อมต่อการศึกษาอยู่ตลอดจุดเนี้ยคือความต่างของความฉลาดของคนนั่นเองน้อมกราบเจ้าค่ะรู้กายรู้จิตวางทุกข์ทำยังไงเจ้าค่ะก็ต้องเรียนรู้เอาเองแล้วเนาะเรียนรู้ให้เราไปเห็นความจริงแล้วมันก็จะคลี่คลายของมันนะเรียนรู้นะเรียนรู้ในการเผชิญกับชีวิตของเรานั่นแหละนะเราก็จะเห็นทุกข์นั่นเองพอเราเห็นทุกข์มันก็จะคลี่คลายมันก็จะไปเห็นเหตุแห่งทุกข์นั่นเองเมื่อเราเห็นเหตุทุกข์มันก็จะไปคลี่คลายความติดอยู่ข้องนั่นแหละอันนี้เป็นประสบการณ์ในการเรียนรู้ในการเดินทางของคนคนนั้นนะเพราะทุกข์ของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันจิตที่ชอบปราโมทย์ครูบาอาจารย์แก้อย่างไรครับยินดีในความสุขเหรอสุขสงบนะมันก็ผ่านไปนะมันจะมีช่วงหนึ่งที่มันไม่ขึ้นไม่ลงไม่ยินดีไม่พอใจเป็นปกติจนสงสัยว่าทำไมการภาวนาของเราจากที่มันปิติปราโมทย์แล้วทำไมปิติปราโมทย์นี่มันหายไปมันไม่เป็นอีกเลยอย่างเงี้ยนะถ้าเกิดเรายังถามหาอยู่เนี่ยแสดงว่าเรายังติดอยู่ในสุขแต่ถ้าเกิดว่าเรายอมรับตามความจริงได้แล้วเราก็จะเห็นว่าโอ้ภาวนาไปแล้วมันเป็นอย่างนี้เหรอคือมันสู่ความเป็นปกติที่ไม่ขึ้นไม่ลง
เราจะเห็นเลยว่าอารมณ์มันไม่ขึ้นไม่ลงมันจะเป็นถ้าเป็นภาษาเรียกอุเบกขาญาณเป็นเอกคตาเป็นอารมณ์เดียวที่ตั้งมั่นอยู่ในอุเบกขาญาณคือเห็นเฉยๆตัวเนี้ยเป็นความรู้ที่เห็นเฉยๆอยู่โดยที่ไม่มีอะไรบีบคั้นเลยความรู้ประเภทนี้จะเกื้อกูลต่อการเรียนรู้ให้เห็นตรงต่อความจริงเรียกว่าอุเบกขาญาณหรือเรียกว่าเอกคตารมณ์รวมเป็นหนึ่งอารมณ์เดียวมันจะไม่วอกแวกเลยนะมันจะจ่ออยู่แล้วมันก็จะสงสัยนะตัวเนี้ยคือมันเคยเป็นเนอะไหมมันเคยเป็นแบบนั้นมันทำไมมันไม่เป็นแบบนั้นเนี่ยนะมันเรียกว่าการเปรียบเทียบที่เราเคยทำมาทำไมมันไม่เป็นเหมือนอย่างนั้นล่ะอย่างเงี้ยนะทำไมปฏิบัติไปแล้วทำไมมันเป็นอย่างนี้มันไม่เหมือนเดิมอย่างเงี้ยนะมุมมองเปลี่ยนไปการเรียนรู้ก็เปลี่ยนไปด้วยแต่เราจะเห็นชัดเลยว่าไอ้สิ่งที่เราเคยยินดีพอใจมันกลับถูกทิ้งไว้ข้างหลังอารมณ์ต่างๆความสนุกสนานเพลิดเพลินรู้สึกว่ามันไกลออกมันถูกสลัดออกอย่างเงี้ยนะมันสำรอกมันไม่เอามันเฉยอยู่ทำไมมันเป็นอย่างนี้จะบอกว่าภาวนาดีไหมมันก็ไม่ได้ดีอะไรนะก็แค่ปกติเฉยๆจะบอกว่ามันไม่พัฒนาไหมแต่มันก็ไม่ได้เหมือนเราคนเดิมที่หลงทางอยู่อย่างเงี้ยมันก็ยังออกมาจากความคล่องความติดจุดเนี้ยทำให้เราถามหามันถ้าเราไม่สามารถออกจากตัวนี้ได้ใช่ไหมมันก็จะวนกลับไปเรื่องเดิมแต่ถ้าเราเข้าใจถูกต้องแล้วเราก็จะตั้งมั่นต่อการเรียนรู้ในการเผชิญต่อผัสสะมันจะมีเงื่อนต่อไปนะก็คือผัสสะนั่นเองกราบขอขมาพระอาจารย์ ถ้าสิ่งที่ถามไม่ถูกไม่ควร ถ้าเราไม่บวชเป็นคนที่ยังอยู่กับครอบครัว จะทำยังไงถึงจะบรรลุได้บ้างคะ หนทางแห่งการบรรลุก็คือมรรคนั่นเองนะถ้าเราตั้งอยู่ในมรรคนั่นแหละทางที่จะทำให้เราเกื้อกูลต่อการบรรลุถึงจุดหมายที่พระเจ้าท่านชี้ไว้นะขอให้ประกอบชีวิตดำเนินไปด้วยมรรคเนาะมีสติสมาธิปัญญาในการดำเนินไปนะความรู้สึกที่เหมือนดิ่งลงเหวลึก จากคนที่ถามว่าทุกข์อะไร3 ปี 3 เดือนอะไรครับเขาถามต่อว่าเขามีความรู้สึกเหมือนดิ่งลงเหวลึก เวลามันทุกข์มันเป็นอย่างนั้นแหละมันเคว้งคว้างมันอ้างว้างมันโดดเดี่ยวมันจมดิ่งอยู่ในอารมณ์เราก็เคยเป็นเหมือนกันต้องแบบสังเกตดูดีๆเราจะพึ่งอะไรวะเนี่ยกัลยาณมิตรการได้เห็นได้ยินได้ฟังการเกื้อกูลการเปลี่ยนอิริยาบถในการออกไปดูอะไรใหม่ๆคือไม่ให้มันจมอยู่กับอารมณ์เดิมมันก็จะเกิดกระบวนการเรียนรู้เหมือนกันนะสิ่งเหล่านี้พระอาจารย์ตะวันครับโยมอยากฟังธรรมยาวๆของพระอาจารย์ตอนนอนจนหลับไปจนถึงเช้าค่ะ แต่ถ้าโยมไม่ตื่นขึ้นมา ก็จะมีผลดีมากกับโยมและมีความสุข โยมจะฟังยังไงดีคะ
ก็มีเขาตัดไว้อยู่นี่เห็นไหมเขาเรียกอะไรในแอปแดงเขาก็ทำไว้อยู่ก็มีนะแบบ8 ชั่วโมง13 ชั่วโมงต่อเนื่องกันนี่ก็มีจะให้เราไปแสดงให้ทำ13 ชั่วโมงต่อกันนะคนที่อาการหนักต่อไปก็จะเป็นเรานี่แหละน้อมกับพระอาจารย์ก่อนนอนทุกคืนข้าน้อยจะกำหนดลมหายใจ มีคืนหนึ่งอาการเหมือนหลับตื่นแล้วก็มีเสียงพระอาจารย์เข้ามาบอกว่าอย่าส่งจิตออกนอกแบบนี้มาถูกทางไหมเจ้าคะได้อยู่นะให้อยู่กับความรู้สึกตัวอยู่กับลมหายใจตัวเองไปคอยเรียนรู้ผัสสะมากระทบความพอใจความไม่พอใจเรียนรู้ไม่ให้ตามอารมณ์ไม่ให้ตามความคิดอยู่กับความตั้งมั่นปฏิบัติมานานปีกว่าแล้วแต่ไม่เคยมีสภาวะอะไรเลยเจ้าค่ะพระอาจารย์ต้องเพิ่มเติมอะไรไหมเจ้าค่ะคอยเฝ้าสังเกตนะความสงสัยความพอใจความไม่พอใจแล้วก็ปฏิบัติไปคอยสังเกตไปเรื่อยคนที่ไม่เจอสภาวะอะไรเลยมันมีผลดีต่อการปฏิบัติไหมครับบางทีเรารู้ไม่ทันมันนะมันต้องทวนตัวเองอยู่ตลอดนะมาทบทวนดูศีลตัวเองอย่างเงี้ยนะเคยที่พูดให้ฟังบางทีมันเป็นเรื่องของกรรมวิบากมันบังตาเรามันยังไม่ถึงคราวมันยังแบบมันยังไม่พร้อมอ่ะก็มาทบทวนดูศีลตัวเองข้อปฏิบัติของเราล่วงเกินในศีลไหมมาทบทวนดูตัวเองมาทบทวนดูเขาเรียกว่าอาหารการกินการประมาณในการบริโภคการประกอบความเพียรเราย่อหย่อนตึงหรือยังไงเงี้ยนะมาทบทวนดูจุดนี้มาทบทวนดูศรัทธาเรามีศรัทธาขนาดไหนมาทบทวนดูวิริยะเรามีวิริยะความภาคเพียรขนาดไหนเรามีสติระดับไหนสมาธิปัญญาระดับไหนเราเรียนรู้ในการอยู่กับลมหายใจได้ขนาดไหนอย่างเงี้ยนะมันต้องมาทบทวนย้อนดูทั้งระบบเข้าศูนย์ก็จะเช็คทุกระบบเห็นไหมเข้าศูนย์ขอถามพระอาจารย์ค่ะเวลาเราสลบจิตเราไปอยู่ไหนคะเพิ่งผ่าตัดออกมาค่ะตามสังเกตดูแล้วไม่ทันเลยค่ะกราบสาธุค่ะมันก็ไม่อยู่ไหน มันแค่ทิ้งกายนะมันไม่รู้นั่นแหละมันไม่รู้นั่นเองมันจะไปอยู่ไหนล่ะเนาะ เหมือนหลับลึกๆนั่นแหละหลับมันอยู่ไหนมันได้พักนะมันพักคือมันไม่รู้นั่นแหละถ้ามันรู้ก็เป็นเรื่องที่รู้ที่มันจับอยู่พอมันทิ้งกายไปแล้วมันก็ไม่รู้แหละขออนุญาตถามค่ะเช้าเมื่อวานได้มีคนถามว่าทำอย่างไรถึงจะ
ไม่เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย พระอาจารย์บอกว่าให้ฝึกจิตให้ตั้งมั่น การฝึกจิตให้ตั้งมั่นคือทำอย่างไรคะ รู้สึกตัวอยู่อย่างสม่ำเสมอนั่นเองไม่ให้ไหลไปตามอารมณ์นะให้ฝึกอยู่กับลมหายใจอยู่อย่างสม่ำเสมออยู่กับตัวเองรู้สึกตัวอยู่กับตัวเองอย่างสม่ำเสมอนั่นเองไม่ให้คล้อยตามไปอารมณ์เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนั่นเองหากผมขายทรัพย์สินแล้วนำเงินไปทำทาน ไปสร้างสาธารณประโยชน์แบ่งปันช่วยเหลือผู้อื่น เป็นการเปลี่ยนให้เป็นอริยทรัพย์ได้ไหมครับ ได้สิ่งที่เราเคยเข้าใจว่าเป็นเราแล้วเราเสียสละได้ความยึดมั่นถือมั่นอิสระนั่นแหละคืออริยทรัพย์แต่ถ้าเรายังมีครอบครัวอยู่ครับเราจะทำอย่างนี้ แต่ภรรยาเราไม่โอเคกับสิ่งที่เราจะทำมันจะเป็นการเบียดเบียนภรรยาครับ ก็ต้องรู้จักประมาณในการบริโภคถ้าเรารู้ว่ามันมีภาระมีหน้าที่มีคือต้องอาศัยมันอยู่อย่างเงี้ยนะเราไปทำอย่างนั้นมันก็เป็นทุกข์แล้วไม่ประมาณในการบริโภคก็ทุกข์ไปเองเว้นแต่ตัวเองไปบวชนั่นแหละชอบทำเอาไหมน้อมกราบสาธุเจ้าค่ะพระอาจารย์ตื่นเช้ามาฟังธรรมพระอาจารย์ทุกวันโยมอนุโมทนาบุญเจ้าค่ะทำอันใดที่ท่านได้รู้ได้เห็นโยมขอมีส่วนร่วมได้รู้ได้เห็นด้วยเจ้าค่ะกราบสาธุเจ้าค่ะสาธุขอให้สำเร็จเนาะจงสำเร็จนะครับอาจารย์ครับได้เวลาแล้วเหรอเร็วงั้นนะเนี่ยเผลอพูดไปแป๊บเดียวปุ๊บหมดโอเคก็อนุโมทนาเนาะขอให้เจริญในธรรมโดยทั่วหน้ากันเนาะจนสามารถก้าวผ่านล่วงพ้นความทุกข์ได้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ